ร้านเสือร้องไห้นะคะที่อยุธยานะคะ มาอยุธยาก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะวันนี้เราจับหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะคือเป็นเนื้อแบบเน้นๆเลยครั้งแรกในชีวิตเลย ลิ้นเขาบอกว่าลิ้นวัวนี่คือซิกเนเจอร์ของร้านเขาเนี่ยไม่เหนียวนุ่มมากอร่อยแล้วถ้าแบบกลมกล่อมอ่ะหวานมันนุ่มอร่อยจริงเราจะมากินหม้อไฟกันเรากินแบบไม่ต้องปรุง ไม่ร้อนเลยไม่เป้าอ่ะ ไม่เป่าไม่ต้องปรุงเกี๊ยวดีอร่อยไม่เหนียวเลย